นี่คือที่ที่ได้ชื่อว่าสวรรค์แห่งคนหนีเมืองที่ผู้คนเลือกที่จะพักจากความวุ่นวายในเมืองใหญ่เพื่อมาใช้เวลาอย่างช้าๆท่ามกลางหุบเขาและผืนน้ำอันกว้างใหญ่สวัสดีทุกคน EP นี้เราจะไปหาที่เดินกันที่ต้าหลีเมืองที่ผู้คนยกให้เป็นเมืองที่ชิลที่สุดแห่งมณฑลยูนนานผ่านเรื่องราวของสายลมดอกไม้หิมะและจันทราที่เมืองโบราณอายุกว่า600ปีนี้กันก็เราจะเดินทางไปที่สถานีรถไฟคุณหมิงนะครับวันนี้จะต้องนั่งรถไฟความเร็วสูงนะไปที่ต้าหลีตอน10 โมงตอนนี้ก็เวลาเกินจะ9 โมงแล้วคือควรเผื่อเวลาสัก1 ชั่วโมงเพราะว่าเนี่ยแค่เห็นจากหน้าสถานีอ่ะแบบคนโคตรเยอะเห็นสภาพภายในสถานีคือคิดถูกจริงๆครับที่พักโรงแรมใกล้สถานีเมื่อคืนเพราะทั้งการตรวจกระเป๋าและการต่อคิวตรวจพาสปอร์ตกว่าจะถึงเกตที่จะได้เข้าไปที่ชานชาลาก็ใช้เวลาไปเกือบ50 นาทีเลยแทบจะไม่ต้องรอต่อคิวครับมาถึงก็เข้าเกตวิ่งขึ้นไปที่รถไฟเลยโดยที่ในครั้งนี้พวกเราเลือกที่จะนั่งรถไฟแบบชั้น2ครับซึ่งมีสภาพความวุ่นวายนะฮะของรถไฟความเร็วสูงชั้น2แบบอย่างวุ่นวายแย่งกันนะกระเป๋าขึ้นอะไรไปได้เลยกว่าจะได้มาอยู่บนที่นั่งฮะคนมันวุ่นวายมากอ่ะแล้วก็แย่งที่นั่งกันซึ่งเหมือนกับว่างๆเขาก็มานั่งกันก่อนนั่งจองที่ถ้าไม่มีคนมานั่งก็เสร็จนี่เราก็เอาเมลเฮ้ยที่นั่งฉันจะมานั่งแล้วสนุกสนานกันตั้งแต่เริ่มวันจริงๆเอาล่ะการเดินทางด้วยรถไฟความเร็วสูงจากคุนหมิงไปที่ต้าหลีจะใช้เวลา2 ชั่วโมงแค่นั่งดูวิวข้างทางชิวๆแป๊บเดียวก็ถึงครับตอนนี้ก็มาถึงที่สถานีต้าหลีแล้วนะฮะอากาศดีมาก17 องศาฮะคือคนจีนอ่ะเขาจะชอบอะไรที่แบบง่ายๆสะดวกออกจากรถไฟปุ๊บเขาก็จะออกทางออกที่มันใกล้ตัวเขาที่สุดอ่ะแต่ถ้าอันไหนที่มันไกลๆอ่ะมันไม่ค่อยมีคนหรอกฉะนั้นเราอย่าไปแย่งกับเขาฮะเราก็เดินไปนิดหน่อยไม่รู้จะแย่งกันทำไมเดินมานิดเดียวก็ออกได้เหมือนกันบันไดเลื่อนนะฮะส่วนฝั่งนั้นที่เขาแย่งกันอ่ะเขาแย่งกันลงบันไดกันอะไรก็ไม่รู้จากสถานีรถไฟพวกเราจะเดินทางไปที่เมืองโบราณต้าหลีกันเลยโดยจะใช้เวลาเดินทาง40 นาทีระหว่างทางก็จะผ่านบ้านเรือนของชาวป่ายซึ่งเป็นชนพื้นเมืองที่มีจำนวนประชากรมากที่สุดในต้าหลีโดยที่เอกลักษณ์ของอาคารที่นี่คือจะเป็นสีขาวซะส่วนใหญ่เลยครับแล้วด้านหลังไกลๆก็มีวิวเป็นเทือกเขาฉางซานให้พวกเราได้เห็นตลอดเส้นทางที่ขับผ่านเลยและระหว่างทางก็มีฟาร์มสตรอเบอรี่ปลูกเพียบและที่นี่ก็ดังในเรื่องของหินอ่อนมากๆถึงขนาดคำว่าหินอ่อนในภาษาจีนกลางคือคำว่าต้าหลี่ชือหรือแปลตรงๆว่าหินต้าหลี่เลยทีเดียวครับลากกระเป๋ากันไปนะฮะก็ถนนมันจะเส้นเล็กมากรถเข้าไม่ได้นะรถจะจอดได้แค่ตรงเส้นเมนเท่านั้นเลยที่เหลือเดินเท้าอย่างเดียวครับทั้งซอยเป็นโรงแรมกับพวกร้านข้าวเลยนะโอ้โหเก่งเกินพี่โรงแรมที่เราจะพักในคืนนี้ด้านล่างจะเป็นคาเฟ่ด้วยนะครับเผอิญลืมถ่ายเป็นภาพขยับก็ภาพนิ่งไปนะเพราะมัวแต่ตื่นเต้นกับเจ้าของโรงแรมซึ่งเจ้าของโรงแรมนี้มี3 คนครับนั่นก็คือไข่เหล็กค้อนเหล็กและไมเคิลน้องไข่เหล็กก็จะนิ่งๆหน่อยนะครับส่วนน้องค้อนก็จะหาเรื่องนอนตลอดเวลา
ส่วนน้องเล็กไมเคิลคือใจดีครับเป็นของเล่นของเด็กๆแถวนี้มาในส่วนของห้องพักกันบ้างห้องพักคืนละประมาณ700 บาทมีเครื่องทำความอุ่นด้วยนะโดยรวมคือชิลเลยแล้วภายในห้องมีระบบไฟแบบผสมสีได้อีกซึ่งก็ไม่รู้ว่ามันจะมีไปทำไมยังไม่หมดครับที่นี่ก็ยังมีดาดฟ้าที่สามารถเห็นวิวเมืองจากด้านบนนี้เลยโอเคต่อไปถึงเวลาต้องไปหากาแฟกันก่อนครับร้านนี้อยู่ใกล้โรงแรมมากเป็นหนึ่งในร้านกาแฟที่หลายคนแนะนำเลยกับ Little Farmer Coffee เป็นร้านเล็กๆที่บรรยากาศดีมากที่พวกเราสั่งไปคือลาเต้ร้อนในเมืองที่อากาศหนาวแบบนี้กับอเมริกาโน่ร้อนๆอันนี้หอมจริงมีความหอมดอกไม้เบอร์รี่และกลิ่นเครื่องเทศคล้ายกาแฟทางภาคเหนือของไทยเลยครับแป๊บเดียวไม่เหลือแล้วสิ่งที่สังเกตได้ในซอยนี้คือจะมีทั้งน้องแมวและน้องหมาออกมารับแขกหน้าประตูกันแทบทุกร้านเลยคือเรียกลูกค้ากันเก่งมากๆอันนี้ชอบนี่รถน้ำที่ขายชาไทยก็มีเหมือนที่ไทยเป๊ะต่อไปจากเมืองโบราณพวกเราจะนั่งตี้ๆประมาณ20 นาทีไปจุดที่นักท่องเที่ยวเยอะแบบสุดๆกับโค้งตัว S แห่งหมู่บ้านพานซีหรือพานซี S Curve นั่นเองพอเข้าโซนหมู่บ้านคือถนนเส้นเล็กจริงๆครับขับเบียดกันงี้เลยแค่จุดที่เรามาถึงก็เห็นถึงปริมาณของผู้คนที่มาเที่ยวแล้วบรรยากาศคืออย่างชิลเย่บวกกับลมเย็นๆที่พัดมาทางทะเลสาบไห่ทะเลสาบที่รูปร่างเหมือนใบหูซึ่งเป็นที่ที่เราจะได้พบกับสายลมดอกไม้หิมะและจันทราหรือเฟิงควาเฉวยเย่สี่นิยามของธรรมชาติที่มักจะปรากฏในกวีโบราณที่เกี่ยวข้องกับเมืองต้าหลีแต่ในส่วนของจันทรานั้นหากใครมาที่ทะเลสาบไห่ในช่วงกลางคืนที่พระจันทร์เต็มดวงก็เก็บภาพมาฝากพวกเราด้วยแล้วกันนะครับและแน่นอนครับเสน่ห์ของการเที่ยวจีนจู่ๆก็มีแกะผูกอยู่ตรงนี้เฉยแรนดอมสุดๆกลายเป็นจุดถ่ายรูปซะงั้นเดินกันต่อเลยต้นนี้คือยอดฮิตมากเราไม่สามารถจริงๆกับคิวยาวจริงๆก็โอ้ยคุณยายด้วยเดี๋ยวให้คุณยายเขาเดินไปถ่ายก่อนส่วนพวกเราจองต้นอื่นครับสบายๆชิวๆไปกันต่อตรงนี้จะเป็นศาลาที่มีคนใช้เป็นจุดนั่งพักกันนะฮะทั้งทีมตากล้องก็ตั้งฐานกันตรงนี้ซะส่วนใหญ่ซึ่งสาเหตุผมก็เดาๆว่าตรงเนี้ยมีร้านของกินครับอันนี้คือเห็ดตากแห้งใช่ปะมีก็ร้านไก่ย่างเผ็ด5 ระดับตั้งแต่เด็กยิ้มยันเด็กยีส่วนพวกเราสายมันไงก็ต้องกินมันย่างสิครับแถมเต้าหู้ด้วยไม้หนึ่งเอามาพร้อมกันเลยพอเห็นเขาย่างนี้มันอดใจไม่ไหวไงคือกินแล้วร้อนๆปิ้งย่างเนี่ยแถวนี้มีเยอะเลยหลายร้านเป็น10 ร้านเลยไม้เดียว4 หยวนนะฮะ3 ไม้ 10ตอนแรกเราบอกว่าคนไทยชอบเผ็ดใช่ไหมถึงเวลาไม่เผ็ดเลยพอกินไป2 ไม้แล้วนะมันเผ็ดซึมปากแบบยังเบิลเลยหมานี่หมาทำไมน้องย้อมขนนี่กันแล้วน้องคือผจญภัยมากเผลอแป๊บเดียววิ่งหายเข้าไปในหลังศาลาละคือเส้นหมู่บ้านพานซีเนี่ยตรงไหนที่เป็นโค้งคือเป็นจุดที่คนเยอะเป็นพิเศษจริงๆซึ่งตรงนี้ก็เป็นโซนที่มีคาเฟ่เยอะๆแล้วมีคนเล่นดนตรีสดด้วยอันนี้เล่นพร้อมมากๆ
到山穷水尽，一生和你相依。谢谢你们的支持，谢谢，谢谢的支持。好的，接下来凡人歌啊。ระหว่างทางก็ยังมีคนตั้งจุดถ่ายรูปเรื่อยๆ บางก็พาน้องหมามาเดินเล่น บรรยากาศที่นี่คือชิลจัดๆเลย แล้วพวกเราก็เดินมาในจุดที่คนเยอะที่สุดของเส้นนี้แล้วครับ กับโซนที่มีนกนางนวลบินกันให้ว่อน โดยที่ฝั่งถนนก็มีเสียงไวโอลินเคล้าบรรยากาศโดยรอบ อะไรมันจะเพลิดเพลินได้ขนาดนี้ หมู่บ้านพานซีเนี่ยถ้าเป็นบ้านเราผมเรียกเลยว่าเนี่ยคือปาร์ตี้หนังหมู แต่คนที่เนี่ยเขาให้อาหารนกนางนวลด้วยขนมปังนะฮะเขาคงกินขนมปังตัวนี้ก่อน แล้วค่อยไปกินหนังหมูกรอบที่บางปู ถัดมาจะเป็นจุดที่เป็นลานหินกรวดกว้างๆที่หลายๆคนก็มานั่งพักผ่อนกัน บวกกับมีศิลปินจับจองพื้นที่โชว์ของกันเพียบ ก็ถือว่าไล่เก็บเกือบครบทุกจุดนะครับสำหรับหมู่บ้านพานซีเดินกันตั้งแต่4 โมงเย็นถึง6 โมงครึ่งจากตรงเนี้ยพวกเราก็ต้องเดินไปที่รถสามารถเข้ามารับเราได้นะฮะเพื่อที่จะกลับไปที่เมืองโบราณต้าหลีกันตอนนี้ก็กำลังนั่งรถกลับนะแล้วอยู่คนขับเขาก็บอกเนี่ยให้มาบอกกินไหมกินหลังนี่คืออะไรเนี่ยเดี๋ยวกินให้ดูก็ได้ครับมันคือหมากงงเลยมุกให้หมากมากินสรุปเรามาโรงแรมอีกรอบนะฮะเพราะว่าคนขับให้หมากมาแล้วก็เคี้ยวสักพักโอ้โหอย่างลอยเลยแบบในหัวเนี่ยมันลอยมากกลับมาคลายหมากกินน้ำเข้าห้องน้ำแล้วก็เอากระเป๋าวางหน่อยจะได้เดินได้สะดวกเพราะตอนนี้นะฮะเดี๋ยวเราจะเดินโดยที่เราจะเน้นโซนทางทิศใต้กับทิศตะวันตกนะฮะแล้วเดี๋ยวไปดูกันว่ามีอะไรกินไปสำหรับเมืองโบราณต้าหลีเนี่ยทุกคนพูดเป็นเสียงเดียวกันครับว่าควรมาช่วงกลางคืนเพราะแสงสีและร้านค้าต่างๆคือขายของกันสนุกจริงนี่ร้านน้ำทับทิมทุบกันให้เห็นกันไปเลยอันนี้ร้านขายทุกอย่าง8 หยวนใครอยากหาของฝากก็แวะร้านแนวๆนี้ได้นะผมจะขอเล่าเรื่องเมืองโบราณต้าหลีตรงนี้นิดเดียวนะทุกคนที่นี่เนี่ยเคยเป็นเมืองหลวงของอาณาจักรน่านเจ้าและอาณาจักรต้าหลีมาก่อนที่จะถูกกองทัพมองโกทำลายไปในปีค.ศ. 1253ต่อมาในสมัยราชวงศ์หมิงปีค.ศ. 1382ก็ถูกสร้างใหม่เป็นเมืองต้าหลีที่เราเห็นอยู่ในปัจจุบันนี่เองครับถ้าให้นับอายุก็เมืองนี้ก็มีอายุได้644 ปีเลยทีเดียวพ
อเดินเข้าใกล้กลางเมืองก็จะเป็นจุดที่ร้านของกินเยอะขึ้นเลยครับ เดินกินเดินชิมไปได้ทุกร้านเลย อันนี้ก็เป็นร้านขายพายเนื้อนะครับให้ความรู้สึกแบบกินกะหรี่ปั๊บเลยร้านนี้ก็ขายข้าวโพดย่างที่มีหงอคงมาปั่นข้าวโพดเป็นมาสคอตฮะแน่นอนครับร้านที่ขายเห็ดยังไงก็ต้องมีหลายๆร้านก็คือมีเห็ดย่างให้ชิมด้วยนะคือเดินนะกินได้เรื่อยๆเขาแจกของกินให้ฟรีเลยอันนี้เป็นตัวคล้ายๆนูกัดนมจามรีนะฮะแล้วก็มีเป็นอัลมอนด์อันนี้ก็อร่อยอันนี้ชิมมาหลายร้านแล้วและแน่นอนครับที่ไหนก็ตามที่เป็นเมืองหรือถนนโบราณต้องมีร้านแบบนี้โอ้ยอะไรก็ไม่รู้ ช้างมาล่อเราแล้วก็อะไรวะนี่ได้ดู ซึ่งที่นี่ก็คือร้านขายของฝากนั่นเองครับเป็นอีกร้านที่เข้ามาแล้วมันต้องได้สักอย่างกลับไปแน่นอนอันนี้ก็เป็นที่มางมแซ่ตัวเองนะฮะนี่คือแบบป้ายห้อยดารานะฮะฮัลโหลตอนนี้พวกเราก็มาถึงตรงกลางเมืองโบราณแล้วนะฮะซึ่งมีร้านตรงหัวมุมมีโชว์เต้นบนชั้น2ด้วยแล้วคนคือหยุดมุงกันตรงนี้แน่นเลยดูจากเวลาแล้วก็คิดกันเลยว่าถ้าจะให้เดินไปจนสุดประตูทิศใต้หรือสุดประตูทิศตะวันตกน่าจะใช้เวลาอย่างต่ำเป็นชั่วโมงแน่นอนพวกเราก็เลยหยุดแค่ตรงกลางเมืองและแวะเข้าไปที่ศาลเจ้าคงจื้อก่อนที่จะกลับกันนะฮะศาลเจ้าแห่งปัญญาที่เปรียบได้กับเป็นโรงเรียนประจำจังหวัดในสมัยก่อนที่มีที่ให้ฝึกยิงธนูด้วยนะอย่างเท่เลยจากศาลเจ้าคงจื้อเดินต่อกันมาอีก30นาทีก็มาจบที่ร้านหยุนอามานร้านนี้มีหลายสาขาเลยครับในยุนนานปิดดึกและคนไม่เยอะครับโดยจะเป็นร้านอาหารสไตล์12ปันนาเน้นอาหารของชนเผ่าใต้โดยเฉพาะซึ่งรสชาติจะคล้ายๆกับอาหารเหนือและอาหารอีสานบ้านเราเลยครับอย่างอันเนี้ยเกี๊ยวน้ำไส้เนื้อสับที่ตัวน้ำซุปเนี่ยรสชาติมันคือต้มแซ่บเนื้อเลยสั่งพร้อมกับเนื้อย่างและปอเปี๊ยะผักรวมอันนี้อร่อยมากและยังไม่มูฟออนจากเส้นหมี่มะเขือเทศนะครับเมื่อวานกินที่คุณหมิงไปแล้ววันนี้ก็อยากกินอีกไม่ใช่ไหนครับไปไหนครับหาอะไรรักจังเฟรลี่มากเฟรลี่มากยังไงไปเอาแล้วดีเกินลูกสำหรับคืนนี้ก็ขอกลับไปนอนก่อนนะครับพรุ่งนี้พวกเราจะพาไปเที่ยวในเมืองโบราณต่อกันตั้งแต่เช้าเลยวันนี้ก็เริ่มวันที่3กันที่เมืองโบราณฝั่งทิศเหนือนะครับบรรยากาศยามเช้านะฮะในอุณหภูมิ2องศาที่ประตูเหนืออันนี้เราจะมาดูกันว่าที่ตลาดเช้าเขาเป็นยังไงถ้าเราอยากรู้ว่าคนแถวนี้เขาใช้ชีวิตกันยังไงเนี่ยเราต้องไปที่ตลาดครับโอ้ยหนาวจริงๆโอ้คนที่นี่เขาก็ตื่นเช้านะ
ร้านกินก็เปิดแล้วครับเปิดตั้งแต่เช้าเลยอันนี้ก็เราจะติดกันอีกแล้วเหรอเนี่ยนี่เบอร์มันเส้นเล็กอะใครเอารถใหญ่เข้ามาก็ติดแน่นอนปล่อยให้รถติดกันไปขอกินข้าวเช้าก่อนละกัน 9.9 หยวนร้านเกี๊ยวนี้อยู่ใกล้ตลาดเช้าเลยครับมื้อแรกก็ซัดกระเทียมซัดพริกเผากันไปเลยเพิ่มความอบอุ่นชามหนึ่งคือเกี๊ยวแห้งหมูสับนะครับกับอีกชามคือเกี๊ยวน้ำไส้ผักกาดขาวหมูสับเรื่องเกี๊ยวเนี่ยยกให้ที่จีนเขาจริงๆยังไงก็อร่อยต่อไปก็ต้องกาแฟครับร้านนี้อยู่แถวประตูเหนือนี่แหละหาง่ายมีกาแฟตากอยู่หน้าร้านเลยกับ Free Soul Coffee พวกเราสั่งเป็นลาเต้กุหลาบอยู่ต้าหลีก็ต้องสั่งเมนูท้องถิ่นนี่ละอร่อยมากๆมันมีกลีบกุหลาบอยู่ข้างในด้วยอันนี้อร่อยเลยได้กาแฟแล้วก็เดินกันต่อตลาดประตูเหนือเนี่ยคนเยอะจริงๆคนมันแน่นทุกร้านนี่เราก็เดินไปเรื่อยๆก็เจอลุงขายนมเรียกนะครับมีนมสดขวดละ8 หยวนโยเกิร์ตกับพุดดิ้งนมสด6 หยวนเรามีให้ชิมอีกแล้วคนไม่อยากเชื่ออร่อยโคตรนมแบบสดๆเลยอร่อยขนาดนี้ขอสแกนจ่ายเลยลุง1 ขวดแต่นมเขาอร่อยจริงนะเมื่อกี้แบบแค่ชิมก็แบบจัดไปเลยลุงแต่ว่าผมไม่ค่อยสันทัดเรื่องโยเกิร์ตเท่าไหร่แต่มันหนาวจริงเพราะว่าตรงนี้มันเป็นเหมือนเป็นช่องลมพอลมพัดขึ้นมาทีนึงบอกหนาวแล้วนมเอาตรงๆนะอุ่นมากจริงๆก็เดินถือเป็นที่อุ่นมือไปอุ่นมากฉันต้องการความอุ่นไปกันต่อเลยที่นี่20 หยวนผมไปซื้อคุณหมิงเมื่อวานนะ40แต่นี่คือมันเหมือนกับเรามาซื้อที่แหล่งเลยไงคือที่นี่เขาปลูกสตรอเบอรี่กับกุหลาบเขาคิดที่นี่กินกันเยอะเบอร์รี่อะไรเงี้ยเยอะเลยฮะนอกจากผลไม้แล้วอีกอย่างที่ขายกันเยอะก็คือดอกไม้ครับทุกร้านคือขายช่อละ10 หยวนเท่านั้นถัดมาจะเป็นในโซนตลาดสดกันบ้างอย่างเส้นหมี่ยุนนานที่กินกันที่นี่ก็มีนะหรือใครอยากได้แฮมที่นี่ก็มีครับทำกันให้ดูเลยนี่ก็โดนละ1 อย่างแยมกุหลาบกับแยมดอกหอมหมื่นลี้อันนี้กระปุกละ10 หยวนนะแล้วพวกขนมของฝากที่ช่างขายที่นี่ก็มีครับหรือใครชอบเต้าหู้ก็มีให้เลือกทุกแบบอันนี้เต้าหู้ขนซึ่งใจไม่ถึงพอที่จะขอชิมจริงๆส่วนนี้หมาขนนะฮะและที่พลาดไม่ได้นั่นก็คือเห็ดครับโดยที่นี่จะมีร้านที่ขายยำเห็ดเยอะมากๆเป็นเห็ดแต่ละชนิดที่ผ่านการย่างมาแล้วยำกับน้ำมันพริกหม่าล่าครับที่มีรสชาติเหมือนไก่เนี่ยเพราะว่าน่าจะเป็นอันนี้เห็ดยาวเหมือนไก่คือเห็นเขาชิมกันก็ชิมไปเรื่อยรสชาติคือตีกันไปหมดแต่มันอร่อยนะบางอันรสชาติเหมือนเนื้อเลยอร่อยจนไม่รู้จะกินอันไหนมีใครเคยเป็นไหมฮะอารมณ์นี้เลยต่อไปยังไม่หมดเดินไปอีกหน่อยทั้ง2ข้างทางก็จะเป็นโซนที่เขาขายผักกันอันนี้ผมอยากให้ทุกคนเห็นมากผักแต่ละอย่างคือมันใหญ่โตมโหฬารมากเกิดมาไม่เคยเจอผักแต่ละอย่างที่มันใหญ่ขนาดนี้มาก่อนแล้วนี่อย่างยู่นะฮะมันฝรั่งสีแดงที่เจอได้เฉพาะในยุนนานดูมะเขือม่วงดิเทียบกับมือดูดิมะเขือม่วงเลยวะพริกแบบพริกโคตรใหญ่อะไรวะเนี่ยดูนี่ดูมะระก็ใหญ่ทุกอย่างมันใหญ่ไปหมดเลยแถ
ถัดจากความยิ่งใหญ่ของผักที่นี่พวกเราก็เดินกลับมาตรงประตูทางทิศเหนืออีกรอบซึ่งด้านบนก็เปิดให้คนขึ้นได้ด้วยนะฮะวิวด้านบนคือดีมากๆแล้วคนน้อยด้วยก็จาก2องศาเมื่อตอนประมาณ9โมงนะฮะตอนนี้พอใกล้ๆเที่ยง11 โมงครึ่งคือพอแดดมาก็เหลือประมาณ9 ถึง 10 องศากำลังเดินชิวๆเลยสบายๆเดี๋ยวเราจะเดินกลับโรงแรมนะฮะประมาณโลนึงเองโลเดียวจากประตูทางทิศเหนือแน่นอนว่าจะเดินไปหากาแฟกินอีกแก้วฮะไปพออากาศเริ่มอุ่นคือเดินสบายครับบวกกับถนนหนทางคือเรียบมากเดินง่ายจริงๆจากประตูทางทิศเหนือพวกเราจะเดินประมาณ1 กิโลเมตรมาที่ร้านรู้ชื่อหรือ Truth Coffee ที่มีมาสคอตร้านเฝ้าหน้าร้านเช่นกันร้านนี้คือมีใบประกาศเต็มร้านเลยครับในช่วงที่เรารอกาแฟที่ร้านก็กำลังชิมกาแฟล็อตใหม่พอดีเลยซึ่งใครผ่านไปผ่านมาทางร้านก็ชวนเข้ามาให้ชิมหมดเลยครับและพวกเราเองก็ได้ชิมด้วยเหมือนกันมาถึงกาแฟที่เราสั่งกันบ้างกับ Spice Piccolo ที่มาพร้อมกับ Cracker Head Truffle เราก็กะว่ามากินกาแฟเล่นๆแก้วกลายเป็นร้านนี้จริงจังมากนะเมื่อกี้ก็ได้เทสกาแฟด้วยไปเทสกับเขาใช้เลยก็คนที่ชอบก็จะใช้กาแฟทางภาคเหนือบ้านเราก็จะมีความช็อกโกแลตนิดหน่อยแล้วก็มีกลิ่นของดอกไม้ร้านนี้ดีจากร้านหรูชื่อพวกเราก็จะเดินไปหาของกินกันต่อโดยจะผ่านถนนเส้นเดิมที่เดินเมื่อคืนเลยบรรยากาศคือต่างจากตอนกลางคืนจริงๆครับที่แน่นอนว่าหน้าร้านก็ต้องมีน้องหมาออกมาเรียกลูกค้านะครับอันนี้ขาดไม่ได้แล้วคาเฟ่ร้านกาแฟคือเยอะจริงๆอย่างร้านเนี้ยก็มีให้ไปถ่ายรูปด้านบนหลังคานะฮะซึ่งใครรอคิวไหวก็ไปก่อนเลยทุกคนจำคลิปกวางโจวได้ไหมฮะถ้าเราอยากรู้ว่าเราอยู่ตรงไหนบอกให้มันจะมีสัญลักษณ์ก็เถอะแต่ความคนจีนนะนี่กูทิ่มเลยกูอยู่นี่แบบนี่เว้ยนี่ทุกคนมันเอานิ้วมาจิกกันดูแต่ที่ทะลุเดินไม่ไกลจากแผนที่ทะลุตะกี้มาที่ร้านควาอยู่จุ้นร้านอาหารของชาวป่ายอะไรอร่อยก็จัดมาเลยครับพี่เริ่มด้วยการทำความสะอาดถ้วยชามให้ด้วยนะครับที่นี่กับมีชาให้ดื่มเป็นเหยือกเลยเมนูแรกเนื้อตุ๋นในซอสสับปะรดซึ่งรสชาติเนี่ยเหมือนเนื้อผัดเปรี้ยวหวานเป๊ะแล้วเนื้อคือนุ่มมากต่อไปคือเมนูยำแซ่บที่นำเห็ดที่รสชาติเหมือนไก่หรือเห็ดจีจงเมนูที่นำเอาราชาเห็ดป่ามาเจอกับยอดสนที่ขึ้นในภูเขาฉางซานอันนี้คืออร่อยมากกินแล้วสดชื่นเลยมาถึงเมนูข้าวกันบ้างกับข้าวผัดเห็ดนะครับคือกลิ่นหอมมากถ้าไม่บอกว่าเป็นเห็ดผมก็คิดว่าเป็นเนื้อนะมีความหนึบๆเหมือนกินเนื้อเลยไม่ต่างจริงๆต่อไปอันนี้ของเด็ดกับเกี๊ยวเห็ดมัตสึทาเกะเห็ดที่เปรียบได้กับหน่ออ่อนจากต้นสนเห็ดที่ใครมาที่ยุนนานต้องกินรสมันเหมือนเนื้อผสมกับน้ำมันงาครับหอมมากๆแล้วตัวเห็ดมันมีความหนึบๆด้วยชอบเลยครับตัวที่ถั่วก็อร่อยครับกินซ้ายทีขวาทีอร่อยจริงครับร้านนี้หลังจากทานเสร็จก็ถึงเวลากับของหวานต่อซึ่งแน่นอนครับกับการชิมฟรีพายไส้กุหลาบที่ชิมฟรีได้ทุกร้าน
กินเสร็จก็ต้องหาที่เดินย่อยนะครับ มาที่ประตูเมืองฝั่งทิศตะวันออก หรือประตูไห่ที่ในโซนนี้จะมีร้านเช่าชุดถ่ายรูปอยู่เยอะเลยครับ และแน่นอนว่าคนที่เช่าชุดก็มาถ่ายรูปบนด้านบนนี่แหละ แล้วด้านบนก็ยังมีร้านน้ำชาที่อย่างชิลเลย และแล้วก็ถึงเวลาที่พวกเราจะต้องเช็คเอาท์กับบอกลาเจ้าของโรงแรมนะครับสำหรับเมืองต้าหลีเนี่ยเหมาะแก่การมาพักผ่อนนั่งชิลจิบกาแฟและเดินเล่นจริงๆนี่ยังมีจุดที่พวกเรายังไม่ได้ไปอยู่เยอะเลยถ้ามีโอกาสจะกลับมาอีกแน่นอนครับใน EP ต่อไปพวกเราจะเดินทางกันต่อโดยจะนั่งรถไฟความเร็วสูงจากต้าหลีสู่เมืองที่มีฉากหลังเป็นภูเขาหิมะอันยิ่งใหญ่ที่เป็นหนึ่งในเป้าหมายของการเดินทางมาที่ยุนนานของนักท่องเที่ยวหลายคนกับลี่เจียงเมืองมรดกโลกใต้เงาภูเขาหิมะ